คุณสองคนคงรักกันมากถ้าคุณคิดว่าเราสองคนเป็นแฟนกันคุณเข้าใจผิดนะถึงฉันจะเป็นคนป่าคนดอยก็ใช่ว่าฉันจะดูคนไม่ออกผมกับเอพิวรู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนเอพิวจะคิดยังไงกับผมไม่รู้แต่สำหรับผมเอพิวคือน้องสาวฉันจะพยายามเชื่อนะฉันว่าเธอคงอยากจะเป็นเจ้าสาวของคุณเจ้าสาวถ้าจะมีใครสักคนที่ผมอยากแต่งงานด้วยก็คงเป็นคนคนนั้นใครเด็กผู้หญิงคนนั้นที่ช่วยผมตั้งแต่ตอนเด็กจนตอนนี้ผมยังไม่รู้จักชื่อเธอเลยโมลินเด็กคนนั้นชื่อโมลินโมลินเป็นคุณจริงด้วยผมชื่อขุนพล